ไปนี่ก็คือนอนคนเดียวเพราะลูกสาวไปประชุมแล้วผมก็แบบ ยังเหรอคะเอาปอกแขนนึกว่าเขายังทำไม่เป็นได้แล้วสะพานท่าเขาครับประมาณการค่าเสียหายเสร็จก็จะช่วยเหลือเป็นเงินให้เขาไปจัดการเพื่อความรวดเร็วจะต่ำกว่า40,000ก็ลองเฉลี่ยดูถ้าเป็นกระเบื้องถ้าเป็นสังกะสีได้เนี่ยเพราะของเราเนี่ยมันอยู่จุดที่ต้องรับลมถ่ายรูปหน่อย ถ่ายเห็นฟ้าด้วยเนาะถ่ายเห็นราคาช่วยเอาของมานี่ ราคาแบบเดียวกันไหมแบบเดียวกันครับล้อกันมาช่วยกำนันคุมนายกหน่อยผู้ใหญ่ไก่ผู้ใหญ่นะเนี่ยเรียบร้อยครับที่จริงต้องถ่ายทางนี้นะจะเห็นราคาอีกหนึ่งหลังเนาะเล่นไลน์ได้บอเล่นไลน์ได้บอไม่เป็นทดสอบความจิตใจเราเนาะธรรมชาติทดสอบแสดงว่าจิตใจหมดทุกข์ค่ะหมดทุกข์หมดโศกนะคะใส่ไม่ได้